ดร.ศิริลักษณ์ พฤกษ์ปิติกุลผู้อำนวยการสำนักประยุกต์และบริการภูมิสารสนเทศสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสดากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเปิดเผยเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับว่าขณะนี้จิสดาร่วมกับหน่วยงานต่างๆเช่นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมควบคุมมลพิษกรมเจ้าท่าตำรวจน้ำและชุมชนในพื้นที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับทะเลและชายฝั่งทะเลจากความร่วมมือดังกล่าวจึงได้พัฒนาระบบเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศที่มีชื่อว่า Geospatial for Maritime System หรือ GMAS เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการติดตามตรวจสอบและชี้เป้าโดยเฉพาะคราบน้ำมันและเรือรวมถึงสถานการณ์ทางทะเลในด้านต่างๆครับสำหรับ GMAS เป็นระบบ Maritime Service ที่จะบูรณาการเทคโนโลยี 3 ส่วนเข้าไว้ด้วยกันส่วนแรกเป็นเทคโนโลยีจากภาพถ่ายดาวเทียมทั้งทางบกและทางทะเลซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมทางด้านทะเลจะมีสำหรับติดตามขนาดประเภทรวมถึงตำแหน่งเรือและภาพถ่ายดาวเทียมที่ดูในเรื่องของคุณภาพน้ำทะเลเช่นค่าอุณหภูมิน้ำทะเลความเข้มและสีของน้ำทะเลปริมาณคลอโรฟิลล์ครับส่วนที่ 2 เป็นข้อมูลที่ได้จากระบบเรดาร์ชายฝั่งที่ติดตั้งอยู่ในอ่าวไทยประมาณ 20 สถานีใน 13 จังหวัดสามารถวัดข้อมูลคลื่นข้อมูลกระแสน้ำข้อมูลความเร็วทิศทางลมที่อยู่ในพื้นทะเลและส่วนที่ 3 ครับเป็นการพัฒนาแบบจำลองที่เน้นเฉพาะเรื่องมลพิษทางทะเลและชายฝั่งเช่นพวกคราบน้ำมันในทะเลหรือขยะทะเลที่ลอยมาซึ่งเป็นที่สงสัยกันว่าลอยมาจากที่ไหนและจะมีวิธีการเก็บกู้อย่างไรโดยผู้อำนวยการสำนักประยุกต์และบริการภูมิสารสนเทศกล่าวต่อนะครับว่าจิสดาจะใช้ข้อมูลจาก 2 ส่วนแรกทั้งข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมและระบบเรดาร์ชายฝั่งมาพัฒนาเป็นแบบจำลองเพื่อวิเคราะห์คลื่นลมคลื่นทะเลสถานการณ์โดยรอบชายฝั่งทะเลหรือข้อมูลไม่ได้อยู่ในการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งจะทำให้รู้ว่าแต่ละพื้นที่หากจะออกทะเลไปหาปลาแล้วจะได้รับผลกระทบหรือไม่ซึ่งกลุ่มผู้ใช้งานสามารถที่จะเข้ามาดูและตรวจสอบข้อมูลได้หรือนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาบนแบบจำลองเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์นะครับว่ามวลน้ำที่มีปัญหาจะถูกพัดพาไปในทิศทางใดและตรงโซนไหนที่จะแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้ประชาชนลงเล่นน้ำครับอย่างไรก็ตามหากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีความรุนแรงและส่งผลกระทบกับหลายๆภาคส่วนทั้งการบริหารจัดการเก็บกู้การเฝ้าระวังต่างๆเช่นกรณีคราบน้ำมันรั่วไหลจะต้องอาศัยการบูรณาการข้อมูลเข้ามาค่อนข้างมากหรือหากมีใครที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์คราบน้ำมันก็สามารถใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมและระบบตรวจวัดที่เป็นระบบ Automatic Identification System หรือ AIS ซึ่งเป็นข้อบังคับของเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ที่ต้องแจ้งพิกัดการเดินเรือมาประมวลผลในระบบ GMAS เพื่อดูว่าตอนที่มีคราบน้ำมันรั่วไหลในทะเลนั้นมีเรือต้องสงสัยอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุหรือไม่ครับ